สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังที่ทำง่ายมากๆเลยนะคะไม่ต้องนวดนะคะเป็นโฮลวีตนะคะกับธัญพืชค่ะกรอบนอกนุ่มในแล้วก็เบามากๆแบบนี้เลยนะคะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่แป้งทำขนมปังนะคะลงในอ่างผสมค่ะตามด้วยแป้งโฮลวีตเปิ้ลใช้แบบละเอียดนะคะเกลือค่ะยีสต์ผสมให้ทุกอย่างกระจายตัวดีค่ะจากนั้นนะคะน้ำค่ะน้ำมันมะกอกค่ะสามารถใช้น้ำมันพืชแทนก็ได้นะคะค่อยๆผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะสูตรนี้เราจะไม่นวดนะคะแป้งจะแฉะนะคะเป็นเรื่องปกติเราจะผสมจนหมดผงแป้งนะคะจนแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีกวาดข้างอ่างขอบอ่างมาด้วยนะคะตอนนี้แป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะจากนั้นนะคะเราจะปิดฝาค่ะแล้วพักแป้งเอาไว้40นาทีค่ะพักแป้ง40นาทีค่ะตอนนี้ก็ครบเวลาแล้วนะคะเราจะมาทำต่อนะคะเปิดฝาขึ้นมามือจุ่มน้ำนะคะให้มือเปียกนะคะจากนั้นโดเราจะยืดแล้วพับค่ะยืดขึ้นมาสูงๆเลยนะคะโดขาดไม่เป็นไรนะคะยืดแล้วพับสัก4-5รอบนะคะยืดแล้วพับจนเขาเป็นก้อนวงกลมแบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะปิดฝาแล้วพักแป้งต่อนะคะ20นาทีค่ะตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะมายืดแล้วก็พับกันอีกนะคะเหมือนเดิมนะคะเอามือจุ่มน้ำค่ะให้มือเปียกๆยกแป้งนะคะยืดค่ะยืดไปเยอะๆเลยนะคะเท่าที่จะยืดได้นะเราพับ4มุมค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะจากนั้นเราจะพักแป้งเหมือนเดิมนะคะปิดฝาค่ะประมาณ20นาทีเหมือนเดิมค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเหมือนเดิมเราจะมายืดพับนะคะแต่ว่ารอบนี้เป็นการยืดพับรอบสุดท้ายแล้วนะคะเอามือจุ่มน้ำให้เปียกๆนะคะยกค่ะดึงแป้งออกให้ขยายใหญ่เลยนะคะยืดค่ะแล้วพับยืดแล้วพับนะคะเท่าที่จะยืดได้นะคะของเบิ้ลยืดไม่ได้แล้วนะคะก็ไม่ต้องยืดแล้วจากนั้นรูปให้เป็นก้อนกลมค่ะหรือสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะเบิ้ลจะทาน้ำมันนะคะที่อ่างเล็กน้อยน้ำมันที่ใช้คือน้ำมันมะกอกนะคะเมื่อเราเทแป้งออกจากอ่างเนี่ยเขาจะได้ไม่ติดอ่างนะคะจากนั้นนะคะเราจะพักแป้งรอบนี้เราจะพักประมาณ40นาทีนะคะพักแป้งค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอามาขึ้นรูปกันเลยนะคะด้านบนเปิ้ลจะโรยบางๆด้วยแป้งโฮลวีตนะคะกันติดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะคว่ำโดลงบนถาดอบเลยนะคะเปิ้ลเตรียมถาดอบที่รองด้วยแผ่นซิลิโคนหรือรองด้วยกระดาษรองอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะโรยแป้งค่ะบางๆกันติดนะคะจากนั้นนะคะโดเราจะคว่ำเลยค่ะจากนั้นนะคะเราจะตัดโดนะคะเปิ้ลจะตัดเป็นสัก6ชิ้นแล้วกันเอาที่ตัดนะคะชุบแป้งบางๆนะคะจะได้ไม่ติดนี่จะตัดเป็น4หรือ6ก็ได้นะคะเปิ้ลอยากได้ก้อนเล็กๆนะคะเลยตัดเป็น6นะคะจากนั้นด้านบนเปิ้ลจะโรยด้วยธัญพืช7ชนิดนะคะจะมีเมล็ดฟักทองเมล็ดแฟลกซ์เมล็ดเจียงาเมล็ดทานตะวันควีนัวแล้วก็ข้าวโอ๊ตนะคะเราจะผสมให้เข้ากันค่ะจะฉีดน้ำลงบนโดนะคะ
ไม่มีที่ฉีดสามารถใช้แปรงนะคะ แปรงน้ำได้จากนั้นโรยธัญพืชลงไปด้านบนค่ะตบเบาๆให้ธัญพืชติดกับโดนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักโดประมาณ 30-40 นาทีนะคะ ระหว่างที่เราพักโดเราสามารถวอร์มเตาอบเตรียมเอาไว้ได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เตาอบก็วอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำเข้าอบเราจะสเปรย์น้ำนะคะด้านบนค่ะชุ่มๆเลยนะคะ เมื่อสเปรย์น้ำเสร็จแล้วนะคะ เรานำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะตอนนี้ก็อบสุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยแล้วก็พองๆน่าทานมากๆเลยจะต้องรอให้เย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะวิธีทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ